วันนี้ผมอยู่กับกลองไฟฟ้าในราคาไม่ถึงหมื่นแต่ได้แป้นกลองเป็นหนังมุ้งมาด้วยที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้เนี่ยคือ EFOS Pulse Plus ครับแล้วรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับสวัสดีครับผมบีมเองวันนี้ผมจะมารีวิวกลองไฟฟ้า EFOS Pulse Plus เป็นกลองไฟฟ้าในราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะที่มีภาพรวมมาในแบบไซส์ Compact กระทัดรัดตัวแรกเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาสามารถพับเก็บและพกพาได้อย่างคล่องตัวมากๆเลยนอกจากนี้เนี่ยตัวบอดี้ของเขาเนี่ยทำมาจากไม้นะครับซึ่งมี4สีให้เราได้เลือกนะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมี White Red Wine Lemon และสีที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้เนี่ยคือ Dark Blue ครับเรียกได้ว่าสวยงามเลยแป้นสแนร์แป้นทอมและแป้นฟลอร์ทอมของรุ่นนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่8นิ้วเป็นหนังมุ้งให้การตีที่ค่อนข้างเด้งนะด้วยไซส์ที่ค่อนข้างเล็กและคอมแพคเนาะซึ่งเราสามารถปรับไขความเด้งปรับทัชชิ่งที่ตัวแป้นได้ด้วยนะครับโดยแป้นสแนร์เนี่ยจะตีได้ทั้งหมด2โซนก็คือกลางใบแล้วก็ที่ขอบตัวขอบเนี่ยสามารถเลือกเสียงแซมได้นะว่าจะเป็นเสียงคลอสติกหรือว่าเสียงริมช็อตส่วนทอมและฟลอร์ทอมเนี่ยจะตีได้ทั้งหมด1โซนนะครับก็คือที่กลางใบนั่นเองครับเบสดรัมของรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่6นิ้วเป็นแป้นยางที่ให้การตอบสนองเนี่ยค่อนข้างจะเด้งตามสไตล์แป้นยางเลยนะครับสามารถใช้งานร่วมกับ Double Pedal ได้แต่ด้วยขนาดที่เล็กนะครับตัว Pedal บางรุ่นเนี่ยอาจจะต้องปรับแก้ตัวระยะของหัวบิทเทอร์ให้ชิดกันเล็กน้อยนะครับสำหรับเบสดรัมรุ่นนี้ รุ่นนี้จะมีฉาบมาให้ทั้งหมด3ใบนะครับเป็นฉาบ Full Pad ขนาด8นิ้วนะครับก็จะมีไฮแฮท
crash แล้วก็ write โดยสามารถตีได้ทั้งหมด2โซนตัวโมดูลเนี่ยเขาจะคำนวณจากน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับเท่าที่ลองใช้งานดูถือว่าพอใช้ได้เลยนะโมดูลของ eForce Pulse Plus เนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างจะ compact มากๆเลยนะครับใหญ่กว่าฝ่ามือของผมเล็กน้อยเท่านั้นเองนะด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Control Panel ต่างๆก็จะมีหน้าจอแสดงสถานะต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นน็อบขนาดใหญ่เลยเอาไว้ใช้หมุนนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้กดด้วยนะครับเวลาเปิดปิดเครื่องเนี่ยก็จะเปิดปิดที่น็อบตัวนี้นะครับกดค้างเพื่อเปิดกดค้างเพื่อปิดนะครับซึ่งเขาจะมีไฟที่น็อบด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยเอาไว้แสดงสถานะต่างๆเนาะรอบๆน็อบเนี่ยก็จะมีปุ่มต่างๆนะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงปุ่มเมทานอมปุ่มเพย์พอดปุ่มเรคคอร์ดปุ่มแบ็คปุ่มเซฟปุ่มเมนูและปุ่มมิวนั่นเองครับด้านซ้ายของโมดูลเนี่ยจะเป็นในส่วนของ I/O Panel ต่างๆเนาะก็จะมี Power Input เป็นแบบ Type C นะแล้วก็มีช่อง OTG เอาไว้ต่อกับ device ต่างๆเพื่อบันทึกเสียงหรือว่าใช้ในส่วนของ MIDI Record นะครับแล้วก็มีช่องโฟนเป็นแบบ 6.35 มิลนะครับและ4ช่องตรงนี้จะเป็นแบบ 3.5 หมดเลยนะครับผมก็จะมีช่องโฟนอีกนะแล้วก็มีช่องไมค์ช่อง Auxiliary In แล้วก็ช่อง Clash 2 นะครับสำหรับต่อฉาบเพิ่มนั่นเองครับด้านขวาก็จะมีช่อง Line Out นะครับเป็นแบบโมโนเนาะเป็นแจ็ค 6.35 มิลนั่นเองครับสำหรับสายที่เชื่อมต่อกับตัวแพดกรองทั้งชุดเนี่ยนะครับก็จะเชื่อมต่ออยู่ที่ด้านล่างของเครื่องนั่นเองครับเรามาดู User Interface ของรุ่นนี้กันสักหน่อยนะครับว่าเขามีอะไรให้เราปรับตั้งค่ากันบ้างครับสำหรับ User Interface ของ eForce Pulse Plus เนี่ยก็มีให้เราปรับตั้งค่าพอสมควรเลยนะเริ่มจากหน้าแรกที่เราเปิดเครื่องมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าคิดนะครับก็จะมีตัวเลข Preset แล้วก็ชื่อ Preset นะครับด้านล่างที่จอแสดงสถานะของหน้าคิดเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Metronome นะครับก็จะเป็นคลิกแบบไหนแล้วก็ Tempo เท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรากดที่ปุ่ม Volume ตรงนี้เขาจะไปหน้าเมนู Volume นะครับก็จะมีให้เราปรับตั้งค่า Master Volume Phone Mic Auxiliary แล้วก็ในส่วนของ OTG นั่นเองครับถ้าเราจะออกไปที่หน้าคิดเนี่ยให้เรากดปุ่มนี้เป็นปุ่ม Back นะครับนี่เขาก็จะออกไปที่หน้าคิดแล้วนะครับผมต่อมาเนี่ยเรามาดูหน้าเมนูกันสักหน่อยครับว่าเขามีอะไรให้เราได้ตั้งค่ากันบ้างนะครับก็กดเข้ามานี่เลยมีเมนูเยอะแยะพอสมควรเลยนะครับหน้าแรกก็คือหน้า Instrument นั่นเองนะครับกดคลิกที่ตรงนี้นี่นะครับเขาก็จะมีในส่วนของ Trigger Volume Pan MIDI Key Voicing เสียงต่างๆนะครับตัว Trigger เนี่ยก็คือเป็นการเลือกว่าเราจะเลือกตั้งค่าแพดตัวไหนนั่นเองซึ่งถ้าเราตีที่กรองเนี่ยเขาก็จะ detect ให้เราอัตโนมัติเลยหรือว่าเราจะมาเลือกตรงนี้เองก็ได้เนี่ยหมุนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของ volume นั่นเองก็คือเป็นการเลือกเสียงแยกใบนะครับว่าจะเอาเสียงดังเบาแค่ไหนแพนซ้ายหรืออยู่ตรงกลางหรือเปล่าเราก็เลือกได้นะครับในส่วนของ MIDI key เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการตั้ง mapping ต่างๆของ MIDI เนาะในส่วนของ voice ก็คือเลือกเสียงนั่นเองครับเราสามารถเลือกเสียงได้เนาะก็มีเสียงให้เราเลือกทั้งหมด120เสียงนั่นเองครับทีนี้จะออกมาก็กด back ตรงนี้นะครับก็ไปดูหน้าต่อไปกันเลยหน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของซองครับผมก็มีเพลงให้เราเลือกเนี่ยมากมายเลยนะครับเนี่ยเอาไว้ตีเล่นเอาไว้ฝึกเนี่ยครับคือมีเพลงแบบเยอะมากๆเลยนะครับมีให้เราเลือกถึง33เพลงเลยทีเดียวสามารถเลือกวอลลุ่มได้เลือกเทมโปได้ซึ่งสามารถเลือกวอลลุ่มในส่วนของพวกเสียงกล้องต่างๆได้ด้วยนะครับที่จะเอามาเบรนกับเสียงตัวเพลงนะครับผมนี่ในส่วนนี้หน้าต่อไปจะเป็นในส่วนของคลิกนั่นเองก็จะเป็นตัวเมทานอมเราสามารถตั้งค่าความเร็วได้ว่าจะเอาเร็วหรือว่าช้านะสามารถเลือกบีทได้ด้วยว่าเป็นบีทแบบไหนนะครับผมในส่วนตรงนี้โดยพื้นฐานเราก็จะใช้เป็น4/4เนาะแล้วก็วอลลุ่มความดังของตัวเมโทรนอมนั่นเองและสุดท้ายก็คือซาวด์นะครับให้เมโทรนอมเนี่ยเปล่งซาวด์มาเป็นแบบไหนนะครับก็จะมีให้เลือกประมาณหนึ่งเลยครับหน้าต่อมาเป็นหน้า Trigger นะครับก็เป็นการตั้งพวก Sensitivity ต่างๆนะครับแล้วก็แก้ไขพวกการแป้นลั่นต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมี Sensitivity Threshold Crosstalk Retrick แล้วก็ Curve ในรูปแบบต่างๆนะครับผมก็ตั้งแยกแต่ละแพทได้เลยหน้าต่อมาเป็นหน้า Volume นะครับก็คือเป็นหน้าเดียวกับที่ตอนแรกเราอยู่หน้าคิดแล้วเรากดปุ่มเนี้ย
มันจะมาหน้านี้ให้เราอัตโนมัตินั่นเองครับต่อมาเป็นหน้าเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะมี Reverb กับ EQ นะถ้าเรากดเข้ามาที่ Reverb เขาก็จะมี Reverb Type มาให้เราได้เลือกนะครับนี่มีให้เลือก5แบบนั่นเองครับแล้วก็เลือกเลเวลได้ด้วยว่า Reverb ของกลองทั้งชุดเนี่ยจะเอามากน้อยแค่ไหนนะครับผมซึ่งเขามีให้เราเปิดปิดด้วยนะครับระหว่าง Reverb ของกลองแล้วก็ Reverb ของไมโครโฟนนั่นเองครับเอฟเฟกต์หน้าต่อมาจะเป็นในส่วนของ EQ นะครับก็จะมีแยกระหว่างกลองกับตัวไมค์ที่เราเสียบเข้ามานะครับผมก็จะมีย่าน High ย่าน Mid ย่าน Low นะครับแยกกันเลยระหว่างไมค์กับกลองนะครับเราสามารถมิกซ์เสียงของกลองทั้งชุดได้ตรงนี้นะครับเป็น Drum Bass นั่นเองนะในส่วนของเอฟเฟกต์ต่อมาจะเป็นหน้า Kick Type ครับ Kick Type เนี่ยก็จะมีให้เราได้เลือกเนาะบางทีตัวกลองเราอาจจะใช้เป็นมินิพีดอลคล้ายๆกับ Electronic Hi-Hat Control ครับเราก็สามารถเลือกให้มันแมทช์กันได้นะครับกับตัวโมดูลเพื่อใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างชุดนี้เนี่ยจะเป็นแบบแฮมเมอร์นะครับเราก็เลือก Type เป็นแฮมเมอร์ป้ายนะครับหน้า Reset นะครับเป็นการรีเซ็ตระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรีเซ็ตทั้งหมดเลยรีเซ็ตในส่วนของ Trigger Setting หรือว่ารีเซ็ตในส่วนของ User Preset ต่างๆนะครับเราสามารถมาเลือกนี้ได้และสุดท้าย System ก็จะมีในส่วนของแบ็คไลท์นะครับความสว่างเลือกได้ทั้งหมด10ระดับแล้วก็สลีปโหมดหลังจากเราไม่ใช้งานเลือกได้นะครับอย่างนี้เขาตั้งไว้ที่1ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับแล้วฟังก์ชันต่อมานะครับเป็น Audio นะครับเวลาเราตีกลองตรงแพดต่างๆครับมันจะมีผลกับตัวไฟที่อยู่ตรงปุ่มไดออลตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราปิดเดี๋ยวเราลองปิดดูนะนี่ถ้าเราปิดมันก็จะไม่มีผลอะไรเวลาเราตีนะครับแต่ถ้าเราเปิดเนี่ยไฟแสดงสถานะมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นั่นเองครับผมแล้วก็มีในส่วนของอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชันต่างๆนะครับผมในส่วนของหน้า System นั่นเองครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับมาหน้าคิดเนี่ยตรงนี้จะมีปุ่ม Record ใช่ไหมครับถ้าเรากด Record เนี่ยเราสามารถตีที่แป้นนะครับแล้วเขาจะบันทึกเสียงให้เราหลังจากที่เรากดตีแป้นนั่นเองครับในส่วนของ User Interface เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะเรียนรู้แป๊บเดียวก็สามารถใช้งานได้แล้วครับต่อมาเรามาดูสเปคและฟีเจอร์ที่น่าสนใจกันสักหน่อยนะครับว่าเจ้ากลองไฟฟ้า EFOS Pulse Plus เนี่ยเขามีอะไรที่ใส่มาในรุ่นนี้บ้างครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีพรีเซตมาให้เราเลือกใช้งานทั้งหมด15คิดและยังสามารถคัสตอมได้อีก5 User Kit นะครับก็รวมกันเป็น20คิดมาพร้อมกับเสียงแซมราวๆ120เสียงโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะรุ่นนี้มีเอฟเฟกต์ให้เราปรับเพื่อเพิ่มมิติเสียงที่เราต้องการอีกระดับหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของ Reverb แล้วก็ EQ นั่นเองครับตัว Reverb เนี่ยเราสามารถเลือก Type ได้5แบบนะครับแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีโทนเสียงมีมิติเสียงที่แตกต่างกันแบบนี้เลยครับในส่วนของ EQ เนี่ยก็จะมีให้ปรับทั้งหมด3แบนด์นะครับก็จะมี Low Mid High เราสามารถปรับเสียงกลองกับเสียงไมค์แยกกันได้ด้วยนะครับซึ่งระหว่าง EQ กับไม่ EQ จะแตกต่างกันอย่างไรนั้นลองไปฟังเสียงกันเลยครับ
รุ่นนี้มีช่อง Type C OTG ที่นอกจากจะอัดเสียงเป็น MIDI ได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถใช้เป็น Audio Interface ได้สำหรับ iPhone และ iPad ผมได้ทดลองแล้วสามารถเปิดแอปกล้องเพื่อถ่ายวิดีโอแล้วก็ดึงเสียงจากโมดูลรุ่นนี้เนี่ยเข้ามาในวิดีโอได้เลยครับแล้วก็เป็นเสียงแบบสเตอริโอด้วยนะและด้วยความที่กรองไฟฟ้า eForce Pulse Plus เขาใช้ไฟเลี้ยงจาก USB Type C ทำให้เราสามารถใช้ Power Bank จ่ายไฟให้โมดูลรุ่นนี้ใช้งานได้ด้วยใครที่จะเอาไปใช้งานนอกสถานที่ก็ถือว่าค่อนข้างเวิร์กเลยทีเดียวนะครับสายครีเอเตอร์ที่อยากจะถ่ายคลิปนอกสถานที่ก็คือจบงานได้ตั้งแต่จ่ายไฟไปจนถึงถ่ายคลิปได้แบบสบายๆเลยครับรุ่นนี้มีช่องไมค์เป็นแจ็ค 3.5 ให้เราใช้งานด้วยนะครับซึ่งผมมองการใช้งานได้2แบบนะครับผมแบบแรกเนี่ยก็คือใช้ทำสื่อการเรียนการสอนตีไปด้วยพูดไปด้วยได้นะครับกับอีกแบบหนึ่งคือใช้ไลฟ์อาจจะเป็น TikTok อะไรเงี้ยเราสามารถตีไปด้วยตอบคอมเมนต์คนที่มาคอมเมนต์ไปด้วยในไลฟ์ได้นะก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคในหลายๆสถานการณ์เหมือนกันนะและนี่ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนที่ผมต่อเข้าโมดูลนะครับเดี๋ยวผมจะลอง EQ ดูนะเริ่มจากย่านไฮก่อนเลยผมบวกไปเลยครับบวก5แล้วก็มิดผมลบไปที่2นะครับส่วนโลผมจะลบไปที่2เช่นเดียวกันนะครับแล้วนี่ก็จะเป็นเสียงนะครับที่ได้จากไมค์เข้าโมดูลนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มเสียงจากไมค์อีกสักเล็กน้อยนะครับเพิ่มอีก3เลเวลนะเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมและนี่โหแบบว่าอลังการมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใช้การเรียนการสอนผมว่าปิดไปดีกว่านะแล้วก็เวลาที่เราจะตีกลองเนี่ยเราก็สามารถที่จะตีไปได้เลยอย่างนี้นะครับ one two three four one and two and three and four and ทรงฉาบอะไรอย่างเงี้ยเวลาสอนก็จะแบบทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับฟังก์ชันไมโครโฟนครับผมและแน่นอนนะครับว่า Bluetooth เนี่ยเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของกลองไฟฟ้าในยุคนี้เลยนะครับเจ้า eForce Pulse Plus ก็มี Bluetooth มาให้เราได้ใช้งานเช่นเดียวกันครับเราสามารถที่จะปรับบาลานซ์เสียงเพื่อใช้ร่วมกับการบันทึกเสียงเข้ามือถือได้ด้วยนะครับสเปคและฟีเจอร์ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับต่อมาเนี่ยเรามาลองฟังเสียงของทั้ง15 preset ของกลองไฟฟ้า eForce Pulse Plus กันสักหน่อยครับว่าเขามีโทนเสียงเป็นอย่างไรบ้างครับไปฟังเสียงกันเลย
โอเคครับเสียงจากกลองไฟฟ้า eForce Pulse Plus เป็นอย่างไรกันบ้างครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับต่อมาเรามาดูสิ่งที่ผมรู้สึกชอบในกลองไฟฟ้ารุ่นนี้กันสักหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างเรื่องแรกเลยนะครับก็คือการใช้ power bank ในการจ่ายไฟทำให้ไม่มีข้อจำกัดในการใช้งานนอกสถานที่อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับในเรื่องการบันทึกเสียงผ่านสาย USB รวมถึงการต่อไมค์ได้เนี่ยนอกจากสาย Creator แล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าใครเอาไปใช้ทำสื่อการเรียนการสอนเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะแล้วสำหรับใครที่จะเอาไปไลฟ์ TikTok เนี่ยผมว่าโซลูชันเนี้ยก็ถือว่าเวิร์กเหมือนกันนะและด้วยราคาไม่ถึงหมื่นแต่ได้แป้นกรองเป็นหนังมุ้งเนี่ยก็ถือว่าโคตรจะคุ้มเลยนะครับผมแล้วก็ยังได้ฟีลการตีที่ค่อนข้างดีปรับทัชชิ่งได้อีกด้วยก็ถือว่าค่อนข้างยืดหยุ่นในการใช้งานพอสมควรเลยครับและแน่นอนนะครับว่ามีข้อดีเนี่ยก็ต้องมีข้อสังเกตจากที่ผมได้ทดลองใช้งานเจ้ากลองไฟฟ้า eForce Pulse Plus รุ่นนี้มานะครับก็คือตัวแป้นเบสดรัมครับด้วยขนาด6นิ้วเนี่ยสามารถใช้ดับเบิลพีดลได้ก็ได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดมีขนาดใหญ่กว่านี้อีกสัก 1-2 นิ้วก็น่าจะมีพื้นที่ให้เราได้ใช้งานเต็มที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับกลองไฟฟ้า eForce Pulse Plus รุ่นนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 8,900 บาทเรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยนะสำหรับสเปคและฟีเจอร์ที่มีมาให้ใช้งานและยังมีรุ่น Pulse Pro ที่เพิ่ม Clash มาอีก1ใบและอัปเกรดเป็นขนาด10 นิ้วนะครับนอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดตัวแร็กที่ให้ความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับในราคา 11,900 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะที่ Noisy Music Shop ได้เลยครับและคลิปในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ